สวัสดีค่ะพี่วัดมานี่สวัสดีค่ะพบกับพี่จูนจากแสนและพี่จูนกันนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่พูดดังๆไปแล้วก็เดินไปด้วยท่าเรือนะคะเรือรบวันนี้เราจะขึ้นไปนะคะเริ่มขึ้นไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยค่ะทำไมมันเป็นอย่างไรน่ากลัวมากเลยเป็นไงคะพี่อู๊ดกับฟอร์จูนความรู้สึกพี่อู๊ดเป็นไงพี่อู๊ดเป็นไงรู้สึกไงครับ